ที่5จัดมาโอเคยังไม่มีใครกล่าวหาเลยมอบตัวแล้วเหรอเพลงอะไรคะชื่อเพลง Don't Rain on My Parade ค่ะ Don't Rain on My Parade กลีค่ะในซีรีส์ทีวีกลีใช่ไหมคะทำไมเป็นเพลงนี้คือทุกครั้งที่หนูฟังเพลงนี้ค่ะหนูจะนึกภาพตัวเองบนเวทีใหญ่ๆแล้วก็มีคนดูเยอะแล้วก็เล่น acting ใหญ่ๆตลอดแล้วก็ทั้งแบบเวลาอาบน้ำในห้องน้ำก็จะแบบอยู่คนเดียวในห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ยทีหลังจะทำนะแล้วตอนนี้หนูก็ได้มา Impact หนูก็เลยอยากจะร้องเพลงนี้ค่ะอย่าแต่งชุดแบบในห้องน้ำนะว้ายDon't Rain on My Parade ของกลี B18 เนเน่จัดไปDon't Rain on My Parade